ท่านผู้ชมฮะมาดูความคืบหน้าของเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะครับล่าสุดนะครับก็มีคนยื่นร้องให้หลายส่วนตรวจสอบโครงการนี้ของภาครัฐมียื่นไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยนะครับล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมฮะพันตำรวจโทนะฮะพันตำรวจโทกีรบกฤษธีรนนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้ออกมาแถลงถึงเรื่องของคนที่ไปยื่นร้องให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับช่วยส่งเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลจะแจก 10,000 ให้กับศาลได้วินิจฉัยด้วยนะครับทางด้านของเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกว่านะครับประเด็นที่ 1 เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับโครงการนี้เพื่อขอให้ยื่นเรื่องต่อศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญ3 เรื่องนะครับเป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญขัดพระราชบัญญัติเงินตราปีพศ 2501 และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปีพศ 2561 หรือไม่นะฮะยื่นมาขอให้ดู3 เรื่องนี้นะฮะซึ่งในกรณีนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังสภาพัฒน์และสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับแล้วก็มีมติครม.เกี่ยวกับกรอบหลักการโครงการเพื่อประกอบการพิจารณาอย่างรอบคอบครบถ้วนแล้วมีผลวินิจฉัยดังนี้ครับผลการวินิจฉัยของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้ออกมาบอกเป็น3 ข้อ 1. นะครับกรณีขอให้ยื่นเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลปกครองนั้นเนื่องจากผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่และอำนาจในการเสนอเรื่องต่อศาลปกครองได้ต่อเมื่อเป็นกรณีเกี่ยวกับกฎคำสั่งหรือการกระทำของหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นการกระทำที่ใช้อำนาจในทางปกครองหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองตามกฎหมายเท่านั้นแต่การกำหนดนโยบายและการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีเป็นการใช้อำนาจทางบริหารของคณะรัฐมนตรีเพื่อกำหนดนโยบายในการบริหารประเทศในฐานะที่เป็นองค์กรของฝ่ายบริหารในความสัมพันธ์กับรัฐสภาเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและมีลักษณะเป็นการกระทำของรัฐบาลในรูปแบบความสัมพันธ์กับรัฐสภาการที่ครม.กำหนดนโยบายการบริหารประเทศและการแถลงนโยบายตามรัฐธรรมนูญนี้จึงมิใช่การกระทำที่เป็นการใช้อำนาจทางปกครองตามกฎหมายดังนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินจึงไม่อาจพิจารณาเสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลปกครองได้อันนี้เป็นเรื่องการบริหารไม่ใช่เรื่องการปกครองตกไปแล้ว1นะยื่นไปศาลปกครองไม่ได้นะครับ2กรณีขอให้ยื่นเรื่องพร้อมความเห็นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญสินะครับหรือศาลปกครองในประเด็นที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนโยบายโครงการเติมเงิน10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอาจเป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปีพศ 2561 และพระราชบัญญัติเงินตราปีพศ 2501 นะเมื่อได้พิจารณาประเด็นตามคำร้องเรียนแล้วเห็นว่าการกำหนดนโยบายของคณะรัฐมนตรีนั้นเป็นการใช้อำนาจทางบริหารของคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพื่อกำหนดนโยบายการบริหารประเทศฐานะที่เป็นองค์กรของรัฐฝ่ายบริหารในความสัมพันธ์กับรัฐสภาเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 ที่กำหนดให้คณะรัฐมนตรีที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อสภาถือเป็นการใช้อำนาจตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและมีลักษณะเป็นการกระทำของรัฐบาลในรูปแบบความสัมพันธ์กับรัฐสภาดังนั้นประเด็นตามคำร้องเรียนนี้จึงมิใช่การร้องเรียนว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญและไม่ใช่การร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำที่เป็นการใช้อำนาจทางปกครองของหน่วยงานของรัฐที่มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายจึงเป็นเรื่องที่ไม่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินจึงไม่อาจพิจารณาเสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อ3รัฐธรรมนูญได้ไปที่3รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้อีกเพราะนี่เป็นการกระทำเป็นการบริหารไม่ได้เป็นข้อขัดแย้งอะไรเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญตกไปอีก1นะ3กรณีร้องเรียนว่ารัฐบาลจะดำเนินการออกพระราชบัญญัติเงินกู้500,000 ล้าน
เป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 140 และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปีพศ 61 เนี่ยนะฮะมาตรา 53 หรือไม่ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาแล้วเห็นว่าการแถลงของนายกในฐานะประธานกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาพบว่าจะดำเนินการโดยใช้แหล่งเงินจากงบประมาณ 3 ส่วนประกอบกับเมื่อวันที่ 23 เมษายน 67 ครม.มีมติเห็นชอบในกรอบหลักการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตตามความเห็นของคณะกรรมการนโยบายดังนั้นจึงไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ารัฐบาลจะดำเนินโครงการนี้โดยการออกพระราชบัญญัติเงินกู้แต่อย่างใดดังนั้นจึงไม่มีประเด็นปัญหาความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมและไม่มีประเด็นปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายตามมาตรา 22 วงเล็บ 2 และมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินปีพศ 2560 ดังนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินจึงไม่อาจยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาได้นะครับเขาไม่ได้กู้เขาใช้เงินไปตามงบประมาณแผ่นดินฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ทำได้สรุปแล้วนะฮะที่มีผู้ร้องให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคือผู้ตรวจการแผ่นดินได้ช่วยส่งไปที่ศาลปกครองช่วยส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าส่งไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่เข้าเกณฑ์ทางการปกครองมันเป็นการบริหารครับมันไม่เข้าเกณฑ์ในเรื่องของที่จะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญมันไม่มีข้อขัดแย้งทางตัวบทกฎหมายไม่ได้ขัดอะไรกับรัฐธรรมนูญนะเป็นการทำตามนโยบายที่ภาครัฐเคยหาเสียงไว้ฉะนั้นจบนะฮะจบช่องทางศาลรัฐธรรมนูญจบใช่ศาลปกครองจบคือใครที่ไปยื่นร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินจบฮะพูดง่ายๆว่าผู้ตรวจการแผ่นดินยกฟ้องยกคำร้องไม่พิจารณาตีตกไปนะฮะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็หายใจโล่งอกไปเปราะหนึ่งจากตรงนี้นะฮะแต่ว่าจากคำเตือนของคณะกรรมการกฤษฎีกาจากแบงก์ชาติจากคำท้วงติงของคณาจารย์นักวิชาการต่างๆเนี่ยอันนั้นก็ต้องพิจารณาดูไปตามแต่ละส่วนนะแต่ส่วนตามเนี้ยที่เข้าตามกรอบตัวเนี้ยไม่มีแล้วนะฮะนี่ฮะแล้วก็วันนี้นะครับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ